ระองค์บอกว่าในการก่อนพระองค์เป็นนายโคบานคือเป็นคนเลี้ยงวัวก็ต้อนโคเนี่ยไปเลี้ยงเห็นแม่โคเนี่ยกำลังดื่มน้ำแม่โคที่กำลังดื่มน้ำก็เป็นน้ำขุ่นด้วยความสงสารก็เลยไปห้ามมันพระองค์บอกว่าวิบากกรรมนี้ตามมาจนถึงภพสุดท้ายแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้ววิบากกรรมนี้ยังตามมาก็ในตอนที่พระองค์กระหายน้ำมากพระองค์บอกว่าไม่ได้ดื่มน้ำตามความปรารถนาที่ตอนกระหายพระองค์ก็ใช้ให้พระอานนท์ไปตักน้ำแต่น้ำมันขุ่นนี่คือวิบากกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราเองคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นแม้แต่พระพุทธองค์ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้